เนี่ยคุณมองทางไหนคุณก็ตามคุณจะมองเห็นไหมเนี่ยต้องมีพระมองอะไรกลัวมองอะไรคุณมองนี่อะไรนะเขามองแม่คุณมองปากดีอยากเข้าไปเกี่ยวใจไม่กล้าอยากกอดร่วงหน้าแก่หนาวแม่น้ำต้มตักเป็นกระดุจดังเพชรน้ำพราวก็ตากวัดจำปาหรอรู้สึกว่าอาการพวกมึงมันจะถึงแต่แรกถึงพวกมึงเลยมึงเป็นอะไรหรือเปล่าลูกนี้ลูกลนไม่เฉยเลยระมองเป็นอะไรร้อนร้อนอ่ะก่อนที่จะคุยกันกูขอทบทวนกฎเหล็กที่กูตั้งเอาไว้สักหน่อยกฎเหล็กของกรุงนี้ว่าอย่างไรวะห้ามจับสัตว์น้ำเพราะทุกท่านใช่ที่ไหนในวัดแล้วเหรอจำไม่ได้กฎเหล็กของกรุงนี้ว่าอะไรวะไอ้คนพยานท่านทุกคนพระองค์ท่านแก้วฟ้าห้ามมีเด็ดขาดแล้วผู้หญิงนั่งข้างเป็นใครจริงๆแล้วนะเป็นใครหรือว่าเป็นบอกไปสิกูถามว่าเป็นใครเป็นน้องสาวที่ต้องเท่านั้นแหละดวงแก้วคุ้มโลกเป่าปากเลยเป็นน้องสาวคุณลูกเล็กคุณแม่ไปแล้วเห็นไหมล่ะนี่ก็ไม่รู้ว่าไปแย่งกันทำไมเนี่ยดวงแก้วมีเงินเดือน500เนี่ยหายเลย2 คนนี่อะไรเขามีเงินเดือนอะไร500ผู้สูงอายุบอกให้จะรีบออกไปกินเฮ็ดดีกรีที่แบบบางข่าวไว้นะหนูฟังเหรออันหันมาไอ้ตุทยาที่น้องสาวมึงเลยน้องไอ้ใจจืดได้ใจดำมีน้องสาวสวยก็ด้วยไปบอกกูรู้ตัวกูเจอที่ไหนแล้วกูไม่รู้เป็นน้องมึงก็มึงก็ไม่สำคัญ
ไม่สำคัญยังไงต้องสำคัญสิเดี๋ยวนี้ขอคุยน้องหน่อยดีกว่าเริ่มคันแล้วไงชื่ออะไรจ๊ะ ลาตรีเพชรค่ะ เฮ้ยเฮ้ย คือเล่นคือปุ๋ยเพชรค่ะ ปุ๋ยไม่ต้องอย่าปุ๋ยโดนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอะไรกันวะชื่ออะไรชื่อปุ๋ยเหรอชื่อเหมือนนางงามเลยงามครับทุกท่านชื่อตัวงามเราก็เพราะงามไปหมดไอ้ปัญญาต้องน้องสาวมึงเนี่ยเป็นงานในการทำได้ยังวะต้องเปิดให้เธองานการทำเป็นหลักแต่มีไหมตอนนี้ต้องบอกให้เป็นแม่บ้านพระเจ้าค่ะเป็นแม่บ้านในบ้านพระเจ้าค่ะกูถือว่าที่บ้านช่องสะอาดมึงต้องโกหกกูเลยว่าทำกันเองนี่น้องสาวไอ้ปัญญามันทำมาสิโอ้ทำไมพี่แก้วคืนนี้บอกตำรวจเขาดึกก็คือไม่ต้องรีบเลิกได้ป่ะทำไมกูอยากรู้ตาโต้ข้างหน้ากับกูใครจะทนต่อกันครับใครจะอึดต่อกันนะเขาไปขายทำอะไรเรามีงานดวงแก้วอีดังขึ้นมากว่าเดิมอีกเฮ้ยเขานั่งถือขาตั้งกูอยากรู้เขาไม่เหมือนไงนะแหมมึงนี่เอาละด้วยการที่เราแก้วฟ้าจะกลับมาเป็นแก้วฟ้าคนเดิมเราก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ครบให้พร้อมเหมือนเดิมโดยเฉพาะนางขนมเราไล่ออกจากวังไปหมดแล้ว เราต้องการนางขนมคนใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะขอรับน้องสาวของเจ้า แล้วแต่งตั้งให้เป็นต้นน้องเอกของเราที่พระเจ้าค่ะนี่ต้องเป็นเปล่าเชิญโอ้โหชื่อยาวมันจะเด็ดฝ่าบาทเอาหยุดทำไมพระเจ้าค่ะเป็นนางขนมหมอก ขอโทษ ไม่ขอโทษอะไรไอ้หมอไม่เป็นไรไม่ได้หนักไม่ได้เข้าไปที่ไหนเป็นใหม่ ก็ไม่ได้ยินลาตรี เวลาตีที่ไหนบอกว่าไม่มีไม่ได้เรียกลาตีสักหน่อย พอแล้วไง แล้วมันหาเรื่องผมว่าต่างมากเฮ้ยเฮ้ย ปุ๋ยดังอยู่ เฮ้ยไม่ต้องนะ ขอโทษนะเดี๋ยวผูกโบ เนี่ยทำไมเฮ้ยไม่ชอบด้วยเฮ้ยอะไรมึงไม่ฟังให้มึงหน้าดูหลังให้ดีมึงนะดูใครอยู่เนี่ยเป็นไรเนี่ยมาไม่ใหญ่นะมาไม่ตัวมั้งพี่เนี่ยพอกันนี่พี่ผมก็เคยคุยกันอยู่บ้านไม่เคยคุยกันหรือไงฮะ ก็นานๆทีเอ้ยนานๆคุยกันที นี่เป็นพี่น้องกันต้องคุยกันมากมายก็ได้มาเรียกตรงนานแล้ว